ที่แจ้งข้อหาเบื้องต้นดัดแปลงสิ่งเทียมอาวุธให้เป็นปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตและพกพาไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางหรือว่าทางสาธารณะโดยเปิดเผยหรือไม่มีเหตุอันควรนำตัวมาสอบสวนอย่างละเอียดที่สพเมืองนครราชสีมาซึ่งเป็นท้องที่เกิดขึ้นนะคะก็ขยายผลติดตามตัวเพื่อนเสื้อดำอีกคนนึงค่ะที่ปรากฏในคลิปและเดี๋ยวจะสรุปสำนวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะจุดจบสายห้าวคุณผู้ชมครับเราไปต่อกันที่เหตุการณ์ความวุ่นวายระหว่างตำรวจกับประชาชนโดยเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับต่างฝ่ายก็ต่างบอกว่าทำเกินกว่าเหตุโดยเฉพาะตำรวจที่ทนเสียงกลด่าของประชาชนไม่ไหวสุดท้ายลงเอยอย่างไรลองไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับมีเรื่องอะไรโอ้โหบอกความเดือดร้อนรำคาญผู้อื่นอะมันเดือดร้อนไหมที่คุณทำอย่างเงี้ยนะมันไม่เกี่ยวว่าใครหรอกคุณจะพูดกับผมทำไมผม